เราไปไหว้พระ9 วัดที่จังหวัดสุโขทัยกันครับที่แรกก็ต้องที่นี่เลยครับวัดมหาธาตุครับที่อาร์ตพาทุกท่านมาที่วัดมหาธาตุเป็นวัดแรกของจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะครับเพราะว่าวัดมหาธาตุเป็นวัดที่สำคัญแล้วก็ใหญ่ที่สุดในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยฮะถือเป็นศูนย์กลางทางศาสนานะครับแล้วก็การปกครองในยุคสุโขทัยด้วยโลเคชั่นก็ฟ้องแล้วครับเพราะว่าตั้งอยู่ใจกลางของเมืองสุโขทัยเดิมเลยอะวัดนี้นะครับถูกสร้างขึ้นในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือว่าพ่อขุนบางกลางหาวที่เราเคยเรียนกันสมัยเด็กๆนั่นเองครับซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ก่อตั้งราชอาณาจักรสุโขทัยในต้นศตวรรษที่13นั่นเองฮะในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับเป็นบุตรของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนาะวัดมหาธาตุนะครับได้รับการขยายแล้วก็บูรณะอย่างยิ่งใหญ่เลยครับพ่อขุนรามคำแหงนะครับได้ส่งเสริมการศึกษาแล้วก็ศาสนาเป็นอย่างมากครับทำให้วัดมหาธาตุนะครับกลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมที่สำคัญของสุโขทัยฮะก่อนที่เราจะเข้าไปชมตัวเจดีย์ประธานแล้วก็ตัววิหารนะครับเมาก่อนได้ปะในยุคที่สุโขทัยนะครับเป็นราชธานีวัดมหาธาตุวัดนี้นะครับเป็นที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญต่างๆทั้งทางศาสนาแล้วก็ราชพิธีครับเป็นสถานที่ที่กษัตริย์นะครับแล้วก็ประชาชนมาแสดงความเคารพบูชาพระพุทธเจ้าครับแล้วก็เจดีย์ประธานฮะนอกจากนี้นะครับยังเป็นศูนย์กลางของการศึกษาแล้วก็การฝึกอบรมของพระสงฆ์ครับในยุคที่พระพุทธศาสนาเติบโตอย่างมากในสุโขทัยฮะวัดมหาธาตุนะครับยังมีการบูรณะแล้วก็ดูแลอย่างต่อเนื่องจากยุคต่างๆนะครับทั้งในยุคกรุงศรีอยุธยาแล้วก็รัตนโกสินทร์ของเราด้วยนะครับซึ่งทำให้วัดยังคงความสำคัญแล้วก็ได้รับการรักษาไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับแล้วก็ในปีพุทธศักราชที่ 2534 นะครับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกนะครับเนื่องจากมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมอย่างยิ่งเลยการเยี่ยมชมวัดมหาธาตุนะครับก็เลยเป็นโอกาสที่จะได้สัมผัสถึงประวัติศาสตร์แล้วก็ศิลปะที่ยิ่งใหญ่ของสุโขทัยแล้วก็ได้รับรู้ความเป็นมาของอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองในอดีตของเรานั่นเองฮะแล้วก็ถ้าเชิงในทางรัฐศาสตร์นะครับตัววัดมหาธาตุเนี่ยก็จะเป็นศูนย์กลางของพระมหากษัตริย์ด้วยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพระมหากษัตริย์จะใช้ศาสนานะครับเพื่อดำรงถึงความชอบธรรมของการปกครองนะครับดังนั้นมหาธาตุก็คือเป็นธาตุที่ยิ่งใหญ่นะครับของอาณาจักรสังเกตได้ว่าหลายๆอาณาจักรเนี่ยจะมีวัดที่ชื่อว่าวัดมหาธาตุอยู่ตรงกลางเลยสุโขทัยมีอยุธยาก็มีนะครับวัดมหาธาตุดังนั้นนะครับที่ไหนมีวัดมหาธาตุเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าจะเป็นราชอาณาจักรครับแล้วก็จะเป็นวัดศูนย์กลางที่ใครๆก็ต้องมาทำอะไรกันที่วัดนี้เป็นกิจกรรมหลักดังนั้นเวลาไปเที่ยวอาณาจักรโบราณนะครับก็เลยชอบไปที่วัดถ้ามีชื่อวัดมหาธาตุเนี่ยอาจจะไปที่วัดนั้นก่อนเลยฮะเพื่อจะดูว่าสมัยก่อนเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ดูที่วัดนี้แหละใหญ่ไม่ใหญ่ก็ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยไอที่เห็นทั้งหมดเนี้ยยังไม่ใช่เจดีย์ประธานเลยนะครับใหญ่มากจริงๆนะครับเพราะว่าตัวรอบๆเจดีย์ประธานเนี่ยก็จะมีเจดีย์เล็กๆประมาณอยู่200 องค์ทีเดียวครับรวมถึงอาคารแล้วก็ศิลปะการแกะสลักที่งดงามบนหินทรายแล้วก็อิฐนะครับซึ่งสะท้อนถึงความละเอียดและก็ความสามารถของช่างฝีมือในยุคสุโขทัยฮะวัดมหาธาตุนะครับมีการออกแบบอย่างซับซ้อนครับด้วยระเบียงคดที่ล้อมเจดีย์ประธานแล้วก็มีอาคารเสริมอื่นๆมีวัดเล็กๆมีวิหารแล้วก็มีอุโบสถอยู่เต็มไปหมดเลยครับดังนั้นนะครับกว่าที่เราจะเข้าไปถึงเจดีย์ประธานเนี่ยก็ใช้เวลานิดนึงอันบอกเลยนะใครไปหน้าร้อนคือร้อนมากแต่ดูเจดีย์ประธานนั้นสิครับเดี๋ยวอัดไล่ฟังว่าสำคัญยังไงมาจ้า
ที่อาร์ตมาที่วัดมหาธาตุนะครับเอาส่วนตัวเลยเนี่ยอาร์ตอยากมาดูเจดีย์ประธานครับเพราะว่าตั้งแต่มัธยมเมื่อ10ปีก่อนเนี่ยนะครับอาร์ตเรียนในหนังสือของพวกเราเนาะที่เขียนว่าที่สุโขทัยเนี่ยมีเจดีย์ทรงดอกบัวตูมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยแต่เราไม่เคยเห็นเลยนะว่าเจดีย์ทรงดอกบัวตูมเป็นยังไงก็ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับด้านบนตัวยอดของเจดีย์ประธานเนี่ยจะเป็นรูปคล้ายๆดอกบัวครับดังนั้นนะครับอาจเล่าให้ฟังเรื่องสถาปัตยกรรมของเจดีย์ประธานนี้ดีกว่าครับที่เราเรียกกันว่าเจดีย์ทรงดอกบัวตูมเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะเด่นของสุโขทัยครับฐานของเจดีย์มีลักษณะเป็นทรงกลมสูงนะครับแล้วก็แคบขึ้นไปถึงยอดเจดีย์เลยมีลักษณะคล้ายดอกบัวตูมที่ยังไม่บานครับการออกแบบนี้เนี่ยนะครับด้านขวามือนะฮะการออกแบบนี้นะครับสะท้อนอะไรบางอย่างนะเขาอยากให้หมายถึงการบรรลุถึงนิพพานนั่นเองครับโดยดอกบัวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และก็การตื่นรู้ของจิตวิญญาณนั่นเองเวอร์มาทีนี้อันนี้เดินมาข้างๆนะครับเดี๋ยวจะย้อนกลับไปให้ดูตัวองค์เจดีย์อีกทีนะครับอยากพูดเรื่องฐานเจดีย์หน่อยนะครับฐานเจดีย์ของเจดีย์ประธานนะครับเป็นลักษณะทรงกลมครับแล้วก็สูงมีการออกแบบอย่างซับซ้อนครับด้วยระเบียงคดที่ล้อมรอบเจดีย์ประธานระเบียงคดนะครับมีทางเดินเชื่อมต่อไปยังเจดีย์รอบๆครับแล้วก็อาคารอื่นๆภายในวัดด้วยฐานเจดีย์นะครับมีลวดลายแกะสลักที่งดงามละเอียดครับก็ช่างเก่งอะเนาะเล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยครับก็คือตัวเจดีย์อยู่ตรงกลางแล้วก็มีระเบียงคดล้อมแบบนี้เลยนะครับตัววิหารหลวงนะครับถ้าใครได้มานะครับด้านหน้านะครับของตัวเจดีย์ประธานนะครับจะมีวิหารหลวงด้วยนะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานครับพระพุทธรูปที่สำคัญก็คือพระอัฏฐารถครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีขนาดใหญ่และก็งดงามมากๆครับวิหารหลวงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ประชาชนและก็พระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยเนี่ยมาแสดงความเคารพบูชาแล้วก็มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยกันนั่นเองครับอันนี้อาจก็เล่าตามหนังสือเนาะนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของการสร้างวัดพ่อคุณศรีอินทราทิตอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้มันมีเรื่องเล่าด้วยครับเรื่องเล่าแปลว่าอะไรครับเรื่องเล่าแปลว่ามีมือความจริงไหมไม่รู้นะครับเพราะว่าตามตำนานเลยเนี่ยเขาเล่ากันว่าสมัยก่อนนู่นเลยนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อินเดียเท่านั้นนะครับแต่ว่าเสด็จมาแถวเลยด้วยแล้วก็มาแสดงปาฏิหาริย์เพื่อประทานพรณบริเวณที่เป็นที่ตั้งของวัดมหาธาตุตรงนี้นั่นเองครับการเสด็จมาของพระพุทธเจ้านะครับก็ได้ถูกว่ามองเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาแล้วก็การบรรลุธรรมครับพ่อคุณศรีอินทราทิตเนี่ยเขาเล่ากันว่านะครับก็คงทราบเรื่องมาบ้างว่าพระพุทธเจ้าเคยมาตรงนี้นะก็เลยตัดสินใจสร้างเจดีย์ประธานขึ้นในสถานที่ตรงนี้ครับเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานครับแล้วก็เป็นที่ที่ให้ประชาชนนะครับสามารถมาแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าที่เคยเสด็จมาตรงนี้นั่นเองฮะพระพุทธเจ้าเคยเสด็จจากอินเดียมาไทยหรือเปล่านั้นเราไม่รู้เนาะแต่มีตำนานหนึ่งครับที่อาจชอบมากกว่าเพราะว่าน่ารักดีนะครับในตำนานเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับเขายังเล่าให้ฟังว่าประชาชนครับในยุคนั้นเนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้างเจดีย์ประธานนี้ด้วยนะครับโดยมีการบริจาคทั้งทรัพยากรต่างๆแล้วก็บริจาคแรงงานเป็นอาสาสมัครนั่นเองครับเพื่อสร้างเจดีย์ให้สำเร็จลุล่วงครับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของประชาชนนะครับในการสร้างเจดีย์นี้เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีแล้วก็ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาในสมัยนั้นเขาบอกว่าคนเนี่ยเต็มใจมาทำให้เองนะครับไม่ใช่การเกณฑ์มาทำเนาะเมื่อสร้างเจดีย์ประธานเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับพ่อขุนศรีอินทราทิตจึงได้จัดพิธีบวงสรวงแล้วก็บูชาเจดีย์ประธานเพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชานะครับพิธีนี้นะครับถือว่าเป็นการแสดงความเคารพและก็ความศรัทธาของพระพุทธศาสนาครับอย่างสูงที่สุดแล้วนะครับในสมัยนั้นการที่บูชาตัวเจดีย์ประธานเนี่ยนอกจากนี้นะครับยังมีการจัดพิธีเฉลิมฉลองแล้วก็สวดมนต์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการสร้างเจดีย์ประธานในยุคนั้นตำนานการสร้างเจดีย์ประธานของวัดมหาธาตุนะครับทำให้เราเห็นว่ามันไม่เป็นเพียงแต่เรื่องราวที่สะท้อนถึงความศรัทธาและก็ความมุ่งมั่นด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ว่ามันยังสื่อว่าในสมัยสุโขทัยเนี่ยคนในยุคนั้นมีความสามัคคีเราร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อนะครับดังนั้นการเยี่ยมชมเจดีย์ประธานของวัดมหาธาตุในปัจจุบันที่อาจไปเนี่ยนอกจากที่อาจจะเห็นเจดีย์ทรงดอกบัวตูมเห็นพระประธานต่างๆแล้วปางมารวิชัยที่เขาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหยิ่งใหญ่สวยงามมากๆเลยเนี่ยคนที่รู้เรื่องไปก่อนนิดๆอย่างนะครับมันประทับใจถ้าตำนานเป็นเรื่องจริงว่าประชาชนร่วมแรงร่วมใจกันมาสร้างจริงๆเนี่ยสมัยก่อนนี่เขา
สามัคคีกันจริงๆเลยเนาะแล้วเราเห็นหลายๆวัดนะครับที่ประชาชนชอบบริจาคของเอามาฝังไว้อยู่ข้างในตัวเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าที่เนี่ยก็น่าจะมีตะกรุยังไม่แตกนั่นเองนะครับการเยี่ยมชมเจดีย์ของครั้งนี้นะครับได้รู้สึกว่าสมัยสุโขทัยเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆนะครับไม่ใช่แค่ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรแต่หมายถึงใจคนด้วยก็เลยพามาที่นี่เป็นที่แรกของจังหวัดสุโขทัยครับนี้นอกเรื่องไกลมากเลยนะครับเรื่องตำนานกลับมาเรื่องความจริงหน่อยได้ไหมฮะหลายๆคนนะครับที่มาสุโขทัยแล้วจะมามองว่าศิลปะที่สุโขทัยเนี่ยเป็นศิลปะของไทยแท้เปล่าตอบเลยนะครับว่าเปล่าฮะถ้าเราเรียนกันมาเนาะสุโขทัยนะครับได้รับอิทธิพลจากเมืองหลายเมืองเลยนะครับศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยเนี่ยไม่ได้ประดิษฐ์อยู่ที่สุโขทัยที่เดียวนะครับแต่เป็นการรวมกันของหลายๆวัฒนธรรมครับหลักๆแล้วเนี่ยทุกคนลองสังเกตนะครับเราจะได้กลิ่นอายหลักๆเลยเนี่ยคือศิลปะศรีวิชัยแล้ว1นะครับ 100% นะครับต่อมาครับเราหนีไม่พ้นเลยครับขอมแล้วก็พุกามดังนั้นการเข้ามามีอิทธิพลของวัฒนธรรมหลายๆวัฒนธรรมเป็นพหุวัฒนธรรมของสุโขทัยนะครับทำให้เกิดการผสมผสานกันของศิลปะด้วยนะครับซึ่งออกมาเป็นศิลปะแบบเอกลักษณ์แบบสุโขทัยดังนั้นถามว่าเอกลักษณ์ของสุโขทัยเป็นไทยไหมก็ใช่แต่เป็นไทยที่เป็นการรวมกันของวัฒนธรรมต่างๆเอาจริงๆก็ในเมืองไทยครับคนก็ไม่ได้มีแต่คนไทยเนาะเหมือนตัวอาร์ตเองที่พูดอยู่ตอนนี้อาร์ตเองนะครับก็เป็นคนมอญมาจากพม่านั่นเองดังนั้นครับศิลปะสุโขทัยก็เป็นหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าศิลปะเนี่ยมันไม่ได้เป็นของไทยแท้ 100% หาจากไหนแต่ว่าเป็นการผสมผสานกันแล้วเกิดเอกลักษณ์ว่าตรงเนี้ยเจ๋งกว่าตั้งเยอะเนี่ยรู้สึกว่าคลิปนี้ของอาร์ตเนี่ยเป็นคลิปที่เนื้อหายาวมากจริงๆนะครับต่างจากตอนไปเที่ยวอยุธยามากเลยใครยังไม่ได้ไปดูคลิปไหว้พระ9 วัดอยุธยาของอาร์ตกดไปที่ช่องไปตามดูกันด้วยนะเพิ่งจะ100,000 วิวเองครับไปปั่นวิวกันหน่อยครับที่อาร์ตให้ความสำคัญกับวัดมหาธาตุแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูนานขนาดนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าอาร์ตอยากให้ทุกท่านนะครับเห็นความยิ่งใหญ่ของวัดมหาธาตุจริงๆนะนี่ถ่ายให้ดูแบบละเอียดทุกมุมเลยนะครับจะได้ไปเที่ยวตามกันได้อีก8 วัดเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวแล้วก็มีเนื้อหาละเอียดขนาดนี้นะครับเพราะว่าการหาข้อมูลเนี่ยค่อนข้างยากมากเลยนะครับเพราะว่าโรสครับมันก็จะไปที่โรมเนาะนี่ก็เหมือนกันครับการหาข้อมูลบนเว็บเนี่ยก็จะเจอแต่วัดมหาธาตุเนี่ยนะครับดังนั้นอาร์ตหาข้อมูลก่อนไปเที่ยวก็เลยค่อนข้างอินกับที่นี่มากเลยแล้วเอาตรงๆเลยก็คือวัดนี้นะครับสำหรับอาร์ตนะเป็นวัดที่สวยที่สุดแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับในจังหวัดสุโขทัยดังนั้นถ้าใครไม่มีเวลาแค่1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วผ่านสุโขทัยพอดีอาจกราบครับวัดมหาธาตุเป็นวัดที่คุณต้องมาให้ได้ครับแต่ถ้าใครมีเวลาตามอาร์ตมาต่อเลยครับอีก8 ที่ครับนึกว่าจะพูดจบวัดแรกไม่ได้ซะแล้วครับแต่จบไปแล้วครับดังนั้นมาต่อวัดที่2กันเลยครับวัดศรีชุมครับก่อนที่เราจะเข้าไปในวัดเนี่ยอาร์ตขอเกริ่นก่อนได้ไหมฮะวัดศรีชุมนะครับเป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งนะครับของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับมีความเป็นมาที่น่าสนใจมีเรื่องราวเด็ดๆนะครับทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ศิลปะแล้วก็มีตำนานด้วยนะวัดนี้ครับเป็นที่รู้จักกันเพราะว่ามีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ครับที่เรียกกันว่าพระอัจฉนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับที่งดงามแล้วก็สง่างามมากๆมองเข้าไปตรงกลางจอจ้าเห็นไกลๆยังใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวอาจพาไปดูใกล้ๆพร้อมเรื่องเล่าอีกเพียบเริ่มเรื่องแบบน่าเบื่อครับก็คือแรกตั้งนั่นเองครับวัดศรีชุมนะครับถูกสร้างขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงช่วงปลายศตวรรษที่13ครับจบเอาแค่นี้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวยาวนะครับเดี๋ยวยาวเหมือนวัดเมื่อกี้นะครับต่อมาครับในชื่อศรีชุมบ้างครับศรีชุมนี่มีความหมายนะคำว่าศรีก็หมายถึงความศักดิ์สิทธิ์ความสิริมงคลเป็นเกียรติเป็นศรีถูกไหมชุมก็คือการรวมกันอย่างมากมายเหมือนชุมนุมอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นศรีชุมก็เลยแปลว่ามีสิ่งสิริมงคลอยู่มากมายที่นี่นั่นเองชื่อก็ปังแล้วปะในวัดศรีชุมนะครับเรามาคุยกันเรื่องสถาปัตยกรรมกันบ้างดีกว่าครับวัดศรีชุมมีลักษณะเด่นที่สำคัญก็คือมณฑปขนาดใหญ่ครับที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ที่เรียกว่า
พระอัจฉนะครับมณฑปนี้นะครับมีลักษณะเป็นอาคารสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ครับมีทางเข้าแคบๆที่นำเข้าสู่ภายในที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนั่นเองครับตัวพระอัจฉนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่สูงถึง15 เมตรโดยประมาณครับพระพักตร์ของพระอัจฉนะครับมีลักษณะอ่อนโยนแสดงถึงความเมตตาให้พวกเราครับสะท้อนถึงความสามารถของช่างฝีมือว่าเฮ้ยทำยังไงให้สายตาเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้อะเนาะในขนาดนี้ในยุคสุโขทัยนะครับทำได้แค่นี้ถือว่านั่นคือสุดยอดมากๆแล้วนะครับในยุคนั้นนะครับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่งดงามแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนทุกวันนี้นะครับดังนั้นการแสดงสีหน้าของพระพุทธรูปในวัดนี้นะครับถึงโดดเด่นมากๆเพราะถือเป็นมาสเตอร์พีซเลยทีเดียวนะครับของพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยฮะและใครที่เคยได้ยินตำนานเรื่องพระผู้ได้ของวัดนี้นะครับก็คงจะรู้ความจริงแล้วนะครับว่าพระพุทธรูปไม่ได้เปล่งเสียงครับก็คือคนเปล่งเสียงนั่นเองครับในสมัยโบราณนะครับจริงๆขึ้นไปได้นะแต่ว่าอาร์ตหาทางขึ้นไม่เจอน่าจะปิดนะครับจริงๆมีทางขึ้นครับอาร์ตเคยดูในสารคดีเราสามารถเดินขึ้นไปอยู่ด้านหลังของพระพุทธรูปแล้วก็พูดออกมาการพูดออกมาด้านหลังของพระพุทธรูปนะครับจะมีรูเล็กๆทำให้เสียงเราออกมาได้นะครับเหมือนโทรโขงอย่างเงี้ยเนาะเสียงมันก็จะดังขึ้นประกอบกันกับรูปทรงของมณฑปครับที่เป็นขนาดเล็กแบบเนี้ยทำให้เสียงก้องอยู่ภายในทำให้เหมือนพระพุทธรูปเปล่งเสียงออกมาดังๆอ่านว่านี่เป็นกุศโลบายที่เก่งมากๆของคนในยุคนั้นทำได้ไงให้คนเชื่อว่าพระพุทธรูปเปล่งเสียงได้อ่านว่ามันข่มขวัญข้าศึกได้เหมือนกันนะว่าอย่านะราชอาณาจักรนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพระพุทธเจ้าคุ้มครองอยู่นะจ๊ะขอลงรายละเอียดลึกอีกนิดนึงนะครับอาร์ตบอกแล้วใช่ป่ะว่าวัดนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นน่าจะในปลายศตวรรษที่13แต่ว่าวัดนี้ก็ถูกทิ้งร้างไปเพราะว่าสุโขทัยก็ล่มสลายไปถูกไหมครับจริงๆวัดศรีชุมนะครับมีการค้นพบอีกครั้งครับในปลายศตวรรษที่19ในยุคนั้นเนี่ยคนยุโรปแล้วก็นักโบราณคดีอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นคนยุโรปเข้ามาสำรวจในไทยถูกไหมสำรวจว่าในไทยมีโบราณสถานแล้วก็ประวัติอย่างไรแบบนี้ครับหนึ่งในนักสำรวจที่มีบทบาทในการค้นพบแล้วก็บันทึกข้อมูลวัดศรีชุมให้พวกเรารู้จักกันชื่อว่าดร.อเล็กซานเดอร์ไซเดอร์ครับการค้นพบวัดศรีชุมนะครับครั้งแรกเลยเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่บริเวณสุโขทัยยังเป็นป่าแล้วก็ยังไม่ได้รับการสำรวจอย่างละเอียดครับก็คือเห็นว่าเป็นซากแหละแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรประมาณนั้นนะครับส่วนตัววัดศรีชุมเองเนี่ยถูกปกคลุมด้วยป่าไปเลยครับดังนั้นอยากขอบคุณครับดร.อเล็กซานเดอร์ไซเดอร์มากๆเลยครับที่ทำให้อาร์ตมีข้อมูลมาพูดในวันนี้ฮะทุกคนอาจจะเห็นว่าวัดศรีชุมมีขนาดใหญ่เนาะทำไมอาจพูดถึงแค่มณฑปแล้วก็ตัวพระพุทธอัจฉรินะครับเพราะความจริงแล้วในยุคแรกที่มีการค้นพบเนี่ยนะครับทุกอย่างก็พังหมดแล้วนะครับในการปฏิสังขรณ์หรือว่าการบูรณะในครั้งแรกๆเนี่ยบูรณะแค่ตัวพระพุทธอัจฉริแล้วก็ตัวมณฑปเท่านั้นนะครับบริเวณอื่นๆมีการสำรวจรอบ2ครับในปลายศตวรรษที่20แล้วก็ต้นศตวรรษที่21ครับมีการค้นพบเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับวัดศรีชุมจากการขุดค้นแล้วก็ศึกษาทางโบราณคดีครับที่ทำให้เรารู้ข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับวัดนี้ครับการค้นพบเพิ่มเติมนะครับในปลายศตวรรษที่20เนี่ยก็ยังมีการค้นพบวัตถุโบราณต่างๆเศษอิฐแล้วก็หินแกะสลักด้วยนะครับรวมถึงการศึกษาโครงสร้างภายในของมณฑปที่เผยให้เห็นช่องลับในการนำเสียงออกมาได้นั่นเองครับทำให้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยตำนานที่เราได้ยินว่าพระเปล่งเสียงมีจริงแล้วก็พบเมคานิกว่าพระพุทธรูปเนี่ยเปล่งเสียงได้อย่างไรก็ในต้นศตวรรษที่21นี้เองนะฮะรู้สึกว่าต้องพอเท่านี้เพราะว่าถ้าไม่หยุดก็จะยาวเหมือนวัดมหาธาตุโอเคพอแล้วนะครับแต่ฝากเรื่องการเดินทางนิดนึงได้ไหมวัดศรีชุมเนี่ยนะครับถ้าใครอยากมานะครับวัดศรีชุมอยู่ห่างจากวัดมหาธาตุประมาณหนึ่งเลยนะครับถ้าใครมาเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วได้แผนที่มาแล้วเช่ารถกอล์ฟไม่สามารถออกมาถึงวัดศรีชุมได้นะจ๊ะอาจจะต้องขับรถออกมาอีกนิดนึงนะครับดังนั้นถ้าใครได้แผนที่มาจากอุทยานนะครับแผนที่ที่ท่านได้รับอาจจะไม่ครอบคลุมถึงวัดศรีชุมนะเพราะอยู่รอบนอกดังนั้นต้อง Google Map นิดนึงนะฮะที่3ของจังหวัดสุโขทัยวัดศรีสวายครับ
วัดศรีสวายนะครับสร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ 18 ฮะเดิมทีดูก็รู้ครับว่านี่ต้องเคยเป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์แน่ๆแล้วก็มีศิลปะแบบขอมจัดจ้านเพราะว่าตัวที่เราเห็นอยู่นะครับพระปรางประธานเนี่ยเรียกกันว่าพระปราง3ยอดเหมือนที่ลพบุรีมากฮะโครงสร้างพระปรางนะครับจะเป็นรูปกลีบขนุนครับที่ประดับด้วยปูนปานรูปครุฑหยุดนาคะนางอับสรแล้วก็มีลายดอกไม้จีนด้วยนะใครมาเนี่ยไปดูใกล้ๆก็จะเห็นนะครับด้านหน้าของพระปรางนะครับจะมีพระวิหารแล้วก็ระเบียงคดที่ล้อมรอบทางพระปรางแล้วก็พระวิหารเลยนะครับด้านหลังของวัดครับมีสระน้ำที่เรียกกันว่าสระลอยบาปใช้ในการทำพิธีลอยบาปหรือว่าล้างบาปตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ในสมัยก่อนนั่นเองฮะถึงแม้ว่าตอนหลังที่เขาใช้นะครับจะเป็นวัดพุทธแต่ว่ารู้ป่ะเขาว่าทำไมเขาถึงรู้ว่าที่นี่เคยเป็นของศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาก่อนเพราะว่าการสำรวจครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับได้ค้นพบรูปพระอิศวรครับแล้วก็หินจำหลักเป็นทับหลังพระนารายณ์บรรทมศิลป์ของมากๆนะฮะรวมถึงพระนารายณ์4ก้อนแล้วก็ชิ้นส่วนของเทวรูปแล้วก็ลึงที่ทำด้วยสำริดด้วยครับซึ่งปัจจุบันนะครับถ้าใครอยากจะเห็นไม่อยู่ที่นี่แล้วนะครับถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหงฮะถ้าใครจะเดินทางมานะครับก็ถ้าเข้ามาในอุทยานประวัติศาสตร์แล้วนะครับวัดนี้นะครับจะอยู่ห่างจากวัดมหาธาตุประมาณ350 เมตรถ้าใครเช่ารถกอล์ฟก็คือชิลเลยนะครับใกล้มากๆทีนี้ความน่าสนใจของวัดศรีสวายครับอาร์ตพูดจากใจเลยก็มีแค่ปราง3ยอดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่เองนะครับแต่ที่มันน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นศิลปะขอมซึ่งศิลปะขอมส่วนใหญ่จะต้องเป็นพราหมณ์ฮินดูถูกปะแต่วัดเนี้ยเป็นวัดพุทธครับทีนี้ตัวพระปรางครับก็จะอยู่บนฐานเตี้ยๆทรงค่อนข้างเพรียวเนาะความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่อาร์ตเล่าไปตอนต้นว่าเราจะเห็นการแกะสลักเป็นรูปดอกไม้จีนใช่ปะเขาเชื่อกันว่าลายดอกไม้จีนที่เห็นเอามาจากลายบนเครื่องถ้วยจีนในสมัยราชวงศ์หยวนนะครับนั่นหมายความว่าสุโขทัยเนี่ยมีการติดต่อค้าขายกับประเทศจีนมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วดังนั้นเราก็จะเห็นความสำคัญว่าเฮ้ยสุโขทัยไม่ได้ธรรมดานะจ๊ะมีการติดต่อค้าขายกับจีนแล้วครับดังนั้น globalization ไม่ได้เกิดขึ้นในปัจจุบันนะเขาก็ globalize มาตั้งนานแล้วจ้ะเนื่องจากวัดนี้นะครับเคยเป็นวัดหรือว่าเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาก่อนเนาะดังนั้นครับเขาเชื่อกันว่าที่นี่นะครับน่าจะเป็นที่ทำพิธีโลชิงช้าหรือว่าตรียมปวายของสมัยนั้นครับแต่พอคนไทยมาครอบครองสุโขทัยครับเราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงครับให้วัดนี้กลายเป็นวัดทางพระพุทธศาสนาโดยมีการต่อเติมวิหารด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เลยกลายเป็นวัดพุทธไปในที่สุดฮะจริงๆที่วัดศรีสวายเนี่ยรู้จักมาตั้งแต่เด็กเลยครับเพราะว่าคุณแม่ครับชอบเล่านิทานให้ฟังแล้วก็มันเป็นตำนานของคนบริเวณนานด้วยนะเกี่ยวกับวัดศรีสวายครับตำนานมีอยู่ว่าในสมัยที่สุโขทัยครับในยุคหลังๆเนาะแต่ยังไม่ได้รับการค้นพบเนี่ยก็เป็นที่รกร้างเนาะสมัยก่อนเนี่ยเป็นป่าไปหมดเลยไม่ได้เห็นสิ่งก่อสร้างเหมือนทุกวันนี้เลยนะครับชาวบ้านก็เข้ามาหาของป่าเพราะว่ามันกลายเป็นป่าไปแล้วเนาะถูกทิ้งร้างไว้ตั้งหลายร้อยปีแบบนี้เขาก็มาหาของป่าล่าสัตว์เอาของไปขายแบบนี้ครับทีนี้เขามาตอนเย็นๆและแม่อาจเล่าว่าเป็นผัวเมียนะแต่ว่าเรื่องเล่ามีหลายเวอร์ชันแม่อาจเล่าให้ฟังว่าก็จะมีผัวเมียเนี่ยเห็นแสงที่เปล่งออกมากลางป่าแสงสว่างมากเขาเลยเข้าใจว่าต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเลยเขาก็เลยเดินตามแสงนั้นไปครับเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาก็พบว่าแสงสีเหลืองที่สว่างจ้านั้นเนี่ยออกมาจากพระปรางองค์หลักองค์ตรงกลางครับแต่แทนที่จะกลัวไม่กลัวจ้าเพราะว่าเขาเชื่อว่าแสงที่เปล่งออกมาเนี่ยเป็นแสงของความศักดิ์สิทธิ์ใช่ปะเขาก็เดินสวนทะลุแสงเข้าไปเลยจ้าเข้าไปในตัวพระปรางนะครับพบกับพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ครับซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ครับแล้วก็ทำให้วัดนี้เนี่ยเล่ากันปากต่อปากว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆขนาดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีแสงออกมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยทำให้พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์นั้นครับเป็นที่สักการะบูชาแล้วก็ทำให้เกิดการค้นพบวัดนี้แล้วก็ปฏิสังขรณ์วัดนี้นับแต่นั้นเป็นต้นมาครับเรามาต่อกันที่ต่อไปดีกว่าครับที่วัดชนะสงครามฮะ
วัดชนะสงครามหรือว่าบางคนอาจจะเรียกกันว่าวัดราชบูรณะนะครับเป็นวัดที่หาข้อมูลยากมากนะครับทุกเว็บเนี่ยก็จะบอกว่าประวัติการสร้างไม่ชัดเจนครับเพราะว่าเขาไม่ได้พบศิลาจารึกของการสร้างวัดนี้ไว้นะครับเป็นวัดขนาดกลางนะฮะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมากเนาะภายในวัดนะครับจะมีจุดเด่นที่สุดเลยก็คือเป็นเจดีย์ประธานครับซึ่งเป็นทรงระฆังคว่ำนะครับก็คือเป็นเจดีย์ทรงลังกานั่นเองนะครับก็เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ครับซึ่งเป็นจุดเด่นของวัดก็คือถ้าขับรถกอล์ฟผ่านเนี่ยเห็นแน่นอนนะครับตัวเจดีย์องค์ประธานนะครับด้านข้างทั้งสองด้านเลยเนี่ยจะมีเจดีย์องค์น้อยขนาดอยู่ครับเป็นเจดีย์ทรงวิมานซึ่งแปลกมากเพราะว่าเจดีย์ทรงวิมานเนี่ยส่วนมากเราจะพบกันที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับส่วนที่สุโขทัยเนี่ยเจดีย์ทรงวิมานเนี่ยเราพบกันที่2ที่เท่านั้นก็คือวัดตระฆังเงินแล้วก็วัดเจดีย์7แถวนั่นเองฮะด้วยเหตุที่ตัวเจดีย์ทรงวิมานนะครับจะพบที่อยุธยาเยอะใช่ปะเขาเลยคาดกันว่านะครับเจดีย์อันเนี้ยน่าจะสร้างเพิ่มเติมสมัยพระนครศรีอยุธยาเป็นราชธานีแล้วนะครับก็คือสร้างเพิ่มเติมทีหลังนั่นเองแต่ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมไม่รู้ครับบางเว็บเขาบอกไว้ก็ฟังไว้เป็นอีกซอสหนึ่งละกันเนาะพอเราดูเจดีย์ไปแล้วใช่ป่ะฮะหน้าเจดีย์เลยเนี่ยก็จะมีพระวิหารครับแน่นอนครับเรามาอุทยานประวัติศาสตร์เนาะวิหารก็จะไม่เหลืออะไรแล้วครับตอนนี้เราก็จะเห็นเฉพาะตัวฐานของพระวิหารนะครับแล้วก็เสาที่ก่อสร้างขึ้นด้วยศิลาแรงในสมัยก่อนนะครับด้านหลังของเจดีย์ฮะก็จะมีพระอุโบสถด้วยนะครับโดยรอบของพระอุโบสถก็จะมีใบเสมาปักไว้อยู่บางส่วนด้วยฮะเรามาคุยกันต่อเรื่องเจดีย์กันบ้างดีกว่าครับตัวเจดีย์ประธานนะครับจะเป็นทรงระฆังขนาดใหญ่เนาะก่อด้วยอิฐนะฮะแล้วก็มีลักษณะของเจดีย์เป็นรูปแบบเฉพาะของทรงเจดีย์ระฆังแบบสุโขทัยครับก็คือมีบัวถลาครับบัวถลาเนี่ยเราจะเรียกกันว่าบัวคว่ำครับซึ่งมีอยู่3ชั้นด้วยกันนะครับก็คือองค์ระฆังบัลลังก์นะครับก้านฉัตรแล้วก็ปรียอดนั่นเองฮะอาจว่าการที่มาเที่ยววัดเนี่ยครับเป็นเรื่องน่าเสียดายเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ข้อมูลอะไรมากไปกว่านี้เลยครับถ้าทุกท่านเข้าไปเซิร์ชในเว็บนะครับวิกิพีเดียก็ไม่มีนะจริงๆอาร์ตไปดูในเว็บที่ชื่อ firearts.go.th ครับเว็บนั้นก็จะพูดถึงสถาปัตยกรรมแต่ว่าจะพูดในเชิงศิลปะมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยการหาข้อมูลของวัดเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเลยเราก็เลยจะเห็นถึงความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่ามันสร้างมาเพื่ออะไรอะครับโดยชื่อวัชนะสงครามถ้าเราไปจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะครับวัชนะสงครามมักจะสร้างหลังจากชนะใครสักคนมากรุงเทพตรงข้าวสารก็มีวัชนะสงครามใช่ไหมทีนี้ไอ้ก็เลยเสียดายครับอยากรู้จังเลยว่าวัดนี้เนี่ยสร้างเพราะชนะใครมาครับถึงจะเป็นวัดขนาดกลางแต่ก็ดูเหมือนจะมีความสำคัญนะครับสมัยเรียนเนี่ยอาร์ตคุ้นๆแต่ไม่มั่นใจนะครับน่าจะมีการชนะสงครามกับอาณาจักรซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณโคราชในปัจจุบันถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัดนี้ช่วยบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับอันนี้อาร์ตไม่รู้จริงๆนะครับยังไงเราก็ไปที่เที่ยวที่ต่อไปกันดีกว่าครับสุโขทัยเราจะไม่จบง่ายๆจ้ะที่ต่อมาครับวัดสระศรีครับพอมาถึงวัดสระศรีนะครับยังไม่เบื่อกันเนาะที่เห็นเจดีย์ทรงลังกาตั้งอยู่บนฐานเห็นวิหารที่มีตาเสาอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับโอเควัดสระศรีครับมาเริ่มกันที่ตำนานการสร้างวัดนี้ดีกว่านะครับย้ำอีกครั้งฮะว่าตำนานแปลว่าไม่มีหลักฐานอะไรเลยเขาเล่ากันมานะครับตำนานเขาเล่าว่าในสมัยพระธรรมราชาฤทัยนะครับครองราชสมบัติของกรุงสุโขทัยเนี่ยพระองค์มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากๆโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาที่เราเอามาจากลังกาครับก็แน่นอนครับก็เลยเห็นว่าเป็นเจดีย์ทรงลังกาที่อยู่ตรงหน้านี่เองนะครับจริงๆจุดประสงค์ในการสร้างวัดสระศรีเนี่ยเพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะครับแล้วก็เป็นสถานที่เรียนธรรมเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์นั่นเองครับตำนานนะครับยังเล่าไว้ว่าสระที่เห็นอยู่รอบๆของวัดสระศรีเนี่ยเป็นสระคู่
ขุดนะครับขุดขึ้นมาก็เพื่อจะทำการอุปโภคบริโภคนะครับให้กับประชาชนทั่วไปทำให้วัดนี้นะครับเป็นศูนย์กลางของประชาชนเพราะประชาชนมาตักน้ำไปใช้ใช่ปะแล้วก็เป็นศูนย์กลางของพระภิกษุสงฆ์ในการมาเรียนศาสนาด้วยครับเพราะว่าวัดนี้จุดประสงค์ตั้งขึ้นมาเพื่อให้พระสงฆ์เรียนศาสนานั่นเองทำให้วัดเนี่ยครับก็เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างศาสนาแล้วก็ประชาชนนั่นเองฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มาวัดสระศรีเป็นครั้งแรกนะฮะก็คงจะเหมือนอาร์ตก็คือทำไมมันเป็นหนึ่งในไม่กี่วัดนะครับที่ต้องเดินข้ามสะพานเข้ามาเพื่อจะเข้ามาในตัววัดเมื่อสักครู่อาร์ตเล่าตำนานให้ฟังแล้วใช่ไหมคะว่าตอนสร้างวัดเนี่ยเขาขุดคลองไว้ด้วยเพื่อจะให้ประชาชนนะครับมาอุปโภคบริโภคทำการเกษตรก็จะใช้น้ำจากตรงนี้ได้เพื่อเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างคนกับศาสนาเนาะแต่ความจริงมันมีเหตุผลมากกว่านั้นฮะสมัยก่อนนะครับมันยังไม่มีแอร์คอนดิชเนอร์เนาะหน้าหนาวมากถูกปะหน้าร้อนก็ร้อนจัดครับดังนั้นครับการสร้างวัดกลางน้ำจะเป็นการควบคุมอุณหภูมิเหมือนมีแอร์คอนดิชเนอร์ในสมัยนี้ครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องสบายเนื้อสบายตัวสบายใจร่มเย็นเป็นสุขนะครับประชาชนจะได้อยากเข้าวัดพระจะได้ศึกษาธรรมได้อย่างเต็มที่นะครับมีความสบายนั่นเองฮะนอกเหนือจากเป็นการควบคุมอุณหภูมิแล้วนะครับก็จะมีเหตุผลของการป้องกันเหมือนกันนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะถ้าวัดไฟไหม้ทำยังไงเพราะว่าสุโขทัยเนี่ยตั้งอยู่ห่างแม่น้ำใหญ่นะครับการที่เขาผันน้ำเข้ามาตรงนี้เนี่ยเผื่อมีเหตุการณ์ไฟไหม้หรือต้องการใช้น้ำในภาวะฉุกเฉินก็จะได้มีน้ำไว้ใช้ด้วยและสมัยก่อนโบราณเลยเนี่ยทุกเมืองเลยครับต้องมีน้ำล้อมรอบเพื่อป้องกันศัตรูเนาะอย่างน้อยศัตรูก็เข้ามายากมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วครับเหตุผลหลักๆเลยก็คือว่าสุโขทัยเนี่ยเป็นที่ที่ต้องมีการจัดการน้ำที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าสุโขทัยตั้งอยู่กลางบ่อขุดเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าต้องมีการผันน้ำเข้ามาจากตัวแม่น้ำใหญ่นั่นเองนะครับดังนั้นวัดสระศรีนอกเหนือจากมาดูองค์เจดีย์ตรงกลางแล้วมาดูพระพุทธรูปแล้วมาดูเจดีย์ที่ล้อมรอบเป็นเจดีย์ลูกนะครับเราก็จะเห็นว่าตัววัดสระศรีเนี่ยเป็นอีกวัดหนึ่งครับที่เราเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นตอนที่อัดไปเป็นหน้าร้อนนะครับถึงแม้จะมีเมฆฝนบ้างแต่บอกเลยนะพอข้ามคลองมาในวัดสระศรีเนี่ยแดดร้อนแต่ลมไม่ร้อนเลยนะครับรู้สึกว่าที่นี่บรรยากาศดีแล้วก็สภาพเจดีย์เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์กว่าวัดอื่นนะครับไม่รู้เป็นเพราะที่ตั้งด้วยหรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องมาเที่ยวกันให้ได้นะครับที่วัดสระศรีครับวัดตระพังเงินครับแล้วเราก็เดินทางมาสู่วัดตระพังเงินครับวัดที่เท่าไหร่แล้วว่านะฮะวัดนี้นะครับก็ยังอยู่ในกำแพงของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับแล้วก็ห่างจากตัววัดมหาธาตุแค่300เมตรเท่านั้นเวลาอาจพูดเรื่องของวัดในสุโขทัยเนี่ยอาจจะวัดจากตัววัดมหาธาตุเป็นหลักเนาะเพราะว่าอาจถือว่าวัดมหาธาตุเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรสุโขทัยนะครับทีนี้วัดตระพังเงินเนี่ยไม่มีหลักฐานเลยครับว่าสร้างในสมัยใดใครสร้างแล้วก็จริงๆคำว่าชื่อวัดตระพังเงินเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในหลักศิลาจารึกอะไรเลยครับเรารู้จักวัดตระพังเงินนะครับผ่านหนังสือหนังสือเรื่องเที่ยวเมืองพระร่วงครับปี 2451 ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่6ฮะมีการระบุว่าวัดตระพังเงินนะครับอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดมหาธาตุเรารู้เรื่องวัดตระพังเงินเท่านี้เองนะครับจริงๆแล้วจนกระทั่งครับในปี 2549 ครับกรมศิลปากรนะครับก็ได้มีการบูรณะและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ของวัดตระพังเงินขึ้นใหม่ให้สวยงามมากขึ้นแต่ว่ายังคงรูปแบบสถาปัตยกรรมของวัดตระพังเงินเดิมไว้ฮะสำหรับอาร์ตนะครับอาร์ตถือว่าวัดตระพังเงินนี่เป็นวัดขนาดเล็กเหมือนกันนะเมื่อกี้เราเดินเข้ามาจากปากทางเข้ามานิดเดียวถึงแล้วนะครับวัดมีเท่านี้เลยนะครับสำหรับวัดตระพังเงินนะครับที่อาร์ตมาดูเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินครับหรือว่าเจดีย์ทรงดอกบัวตูม
คุ้นๆกันไหมครับเราเห็นกันตอนต้นคลิปด้วยนะที่วัดมหาธาตุจำกันได้หรือเปล่าเนี่ยคลิปยาวมากเลยนะครับเจดีย์ประธานของวัดนี้นะครับก็จะมีวิหารประกอบอยู่ด้านหน้าครับลักษณะที่เด่นมากๆของเจดีย์ทรงคุ้มเครื่องบินที่นี่เพราะว่าจะมีตระนำที่เรือนธาตุทั้ง4ด้านครับไว้ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนแล้วก็พระพุทธรูปปางลีลานั่นเองครับซึ่งก็จะแตกต่างไปจากเจดีย์ทรงคุ้มเครื่องบินในวัดอื่นๆในจังหวัดสุโขทัยครับทุกท่านรู้สึกเหมือนหรือเปล่าครับว่าตัววัดตระพังเงินเนี่ยมีความคล้ายกับวัดสระศรีมากเลยครับหนึ่งอย่างที่คล้ายกันมากเลยครับก็คือมีสระน้ำอยู่ล้อมรอบเลยฮะจริงๆเมื่อกี้เราพูดกันไปเยอะแล้วว่าเหตุผลมากมายครับแต่โดยรวมนะครับมันคือคติพจน์อย่างนึงฮะมันคือคตินาทีสีมาหรือว่าอุทกสีมานั่นเองครับที่ใช้นะแสดงความหมายของความบริสุทธิ์แล้วก็กั้นขอบเขตไว้ให้บอกให้รู้ว่านี่คือสถานที่ที่พระสงฆ์ทำสังฆกรรมนั่นเองฮะไม่ใช่แค่นั้นนะครับแต่ชื่อก็คล้ายด้วยนะสระศรีกับตระพังเงินทำไมคล้ายครับเพราะว่าตระพังนะครับเป็นภาษาเขมรครับสมัยสุโขทัยเนี่ยเราน่าจะใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาราชการเนาะคำว่าตระพังเนี่ยก็แปลว่าน้ำหรือว่าแปลว่าหนองน้ำครับในบริบทของประเทศไทยเนี่ยเราใช้คำว่าตระพังในบริบทของศาสนานั่นเองฮะตอนอาร์ตเดินถ่ายคลิปให้ทุกคนนะครับอาร์ตก็ไม่รู้เลยว่าอาร์ตเดินเยอะขนาดนี้ครับแต่พอมาตัดคลิปอีกทีโอ้โหเดินเยอะมากเหมือนกันนะครับเนี่ยวันนั้นแล้วเราก็มาถึงวัดที่อยู่หน้าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครมาเที่ยวจะเจอวัดใหม่ก่อนเลยนะครับอาร์ตเอาวัดใหม่มาไว้ที่หลังเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรแล้วก็มีสถานที่อยู่เท่านี้เองครับสำหรับวัดใหม่ฮะอาจมีความเชื่อเหลือเกินครับว่าวัดนี้ในสมัยสุโขทัยไม่ได้ชื่อวัดใหม่แน่เลยอ่ะเพราะว่าชื่อวัดใหม่หรอนะครับแต่ว่าวัดใหม่ก็ใหม่จริงๆนะวัดนี้เนี่ยน่าจะสร้างในปลายของสุโขทัยแล้วครับนักวิชาการละกันนะครับอ่านข้อมูลมาจากหลายเว็บไซต์พูดตรงกันหมดเลยว่าวัดนี้เนี่ยมีศิลปะแบบอยุธยาอยู่สูงมากแสดงให้เห็นถึงการรับมาถึงศิลปะอยุธยาแล้วนะครับก็น่าจะเป็นสุโขทัยตอนปลายจริงๆนั่นแหละแต่ว่าสร้างเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้เลยครับภายในวัดนะครับก็จะประกอบด้วยพระวิหารที่เห็นอยู่นะครับซึ่งก่ออิฐถือปูนนะครับขนาดใหญ่มากนะครับตั้งอยู่บนลานประทักษิณครับย่อมุมทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของพระวิหารด้วยนะครับด้านบนเป็นที่ตั้งของฐานพระวิหารซึ่งสูงมากเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าเดินขึ้นไปค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับมีมุกเด็ดทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับฐานประดับลายแข้งสิงศิลปะแบบอยุธยาครับก็อย่างที่เล่าไปแล้วว่าน่าจะเป็นอยุธยาตอนต้นแล้วแหละนะครับพระวิหารนะครับมีบันไดทางขึ้นทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับเสาภายในก่อด้วยศิลาแรงนะด้านหลังเป็นที่ตั้งของฐานชุกชีนั่นเองครับเอาดีๆป่ะที่อาร์ตพาทุกคนมาวัดใหม่ครับเพราะว่าตอนช่วงที่อาร์ตไปเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลนะครับคนเยอะมากแต่ว่าทุกท่านเห็นป่ะไม่มีใครมาที่วัดใหม่เลยครับเนื่องจากมันอยู่ใกล้ทางเข้าของอุทยานนะครับทุกคนเข้าเสร็จปั๊บก็เลยไปที่อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงเลยก็เลยทำให้วัดใหม่ครับไม่มีคนเข้ามาเยี่ยมชมเท่าไหร่เลยซึ่งพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับถึงแม้ว่าจะเห็นแค่ตัวพระวิหารแล้วก็ตามดังนั้นถ้าใครดูคลิปของอาร์ตมาถึงจุดนี้แล้วอาร์ตหวังว่าการพาเดินรอบๆวัดใหม่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านหลังจากนี้พอเราไปแวะที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พ่อขุนรามคำแหงกันเราแวะกันที่วัดใหม่ก่อนนะครับเดินขึ้นไปได้มีฐานที่สูงอาร์ตเดาว่าสูงกว่าหลายๆวัดในอุทยานเลยแหละนะครับเห็นป่าวว่าเดินขึ้นไปได้ขนาดนี้เลยครับสูงมากครับแล้วเราก็จะเห็นฐานชุกชีด้วยทำด้วยศิลาแรงนะครับเสาที่เห็นนี่ด้านหลังนะครับจะเป็นอนุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงครับติดกันเลยเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูแล้วกันนะครับพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับด้านขวาคือวัดใหม่และด้านซ้ายคือพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงครับเรียกว่าอนุสาวรีย์พ่อขุนรามละกันนะครับขออนุญาตเนาะนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าแสงเทียนให้แสงนะครับรามคำแหงให้ทางนั่นเองนะครับแน่นอนครับเนื่องจากเป็นอนุสาวรีย์ดังนั้นไม่ใช่ของเก่าสมัยสุโขทัยแน่นอนแต่ว่าสร้างขึ้นสมัยพวกเราเนี่ยแหละครับ
เพราะว่าเป็นการสร้างเพื่ออุทิศแด่พระขุนรามคำแหงเนาะนะครับกรมศิลปากรครับเป็นหน่วยงานควบคุมการออกแบบนะครับโดยมีจอมพลถนอมกิตติขจรนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นประดิษฐานนะครับในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2512 ก่อนจะอัญเชิญพระบรมรูปขึ้นประดิษฐานบนแท่นเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2519 แน่นอนครับข้อมูลมาจากไหนมาจากวิกิพีเดียจ้านะครับยังไงขอบคุณวิกิพีเดียด้วยนะครับที่อุตส่าห์เขียนมาให้เรามีเนื้อหาพูดกันในตอนนี้นะฮะแล้วก็ในทุกปีเลยนะครับถ้าเราอยากจะมาร่วมพิธีถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ยให้มาวันที่ 17 มกราคมนะครับไม่ใช่วัดอีกแล้วครับอันนี้ถือว่าแถมฮะศาลหลักเมืองจังหวัดสุโขทัยนั่นเองครับด้านหลังที่ทุกท่านเห็นคือวัดมหาธาตุครับดังนั้นถ้าใครมาไหว้ที่วัดมหาธาตุแล้วเนี่ยเดินเลยมานิดนึงนะครับก็จะมีศาลหลักเมืองนะครับเขาเชื่อกันว่าเป็นศาลหลักเมืองของกรุงสุโขทัยในสมัยนั้นนะครับซึ่งสร้างเมื่อไหร่ไม่ทราบใช่ศาลหลักเมืองของสุโขทัยไหมไม่ทราบครับกลับมาไหว้พระขอพรกันดีกว่าครับที่วัดนี้ครับวัดสรศักดิ์ฮะวัดสรศักดิ์นะครับถูกสร้างขึ้นในปลายของราชอาณาจักรสุโขทัยครับสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่1หรือว่าพระยาลีไทยนั่นเองครับวัดนี้นะครับมีชื่อเสียงในเรื่องของเจดีย์ที่มีรูปทรงแปดเหลี่ยมซึ่งหาได้ยากมากนะครับในศิลปะของสุโขทัยเขานะนอกจากนี้นะครับยังมีฐานะเป็นวัดหลวงที่ได้รับการสนับสนุนจากราชวงศ์สุโขทัยด้วยนะฮะลักษณะเด่นของวัดสรศักดิ์นะครับก็เหมือนกับที่ทุกคนเห็นอยู่ต่อนี้เลยครับก็คือมีเจดีย์ประธานทรงระฆังหรือว่าทรงลังกาอีกแบบหนึ่งที่นิยมสร้างตั้งแต่สมัยสุโขทัยครับคือเจดีย์ทรงระฆังกลมครับที่มีช้างอยู่รอบขาเลยนะครับตามความเชื่อว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์พาหนะของพระเจ้าจักรพรรดิครับที่คู่ควรกับการเป็นพาหนะคำจุนพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนตลอด 5,000 ปีครับตัวเจดีย์ประธานที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับที่เห็นว่าสภาพสมบูรณ์แบบนี้เนี่ยความจริงเจดีย์องค์เดิมได้หักพังหมดแล้วครับเหลือเฉพาะส่วนฐานที่มีช้างล้อมนะช้างล้อมเนี่ยของเดิมนะครับซึ่งก็จะมีข้อความไปตรงกับในศิลาจารึกด้วยอย่างไรก็ตามครับรูปแบบที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับมีการต่อเติมขึ้นใหม่เมื่อครั้งที่กรมศิลปากรบูรณะปฏิสังขรณ์ในพุทธศักราชที่ 2546 ครับเห็นช้างล้อมยังไม่สาแก่ใจเรามาที่วัดช้างล้อมเลยดีกว่าครับวัดช้างล้อมนะครับออกตัวแรงๆเลยว่าวัดช้างล้อมที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับเพราะว่าจะมีอีกวัดหนึ่งฮะที่เป็นชื่อเดียวกันเลยก็คือวัดช้างล้อมแต่ว่าอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอันนั้นจะใหญ่กว่าแล้วก็มีช้างล้อมอยู่ถึง2ชั้นแต่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้เห็นไหมครับว่าจะมีช้างล้อมอยู่ชั้นเดียวอันนี้นะครับจะเป็นวัดช้างล้อมที่อยู่ในเขตนอกกำแพงเมืองทางทิศตะวันออกของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับเขาเชื่อกันว่าวัดนี้นะครับเป็นการสร้างเพื่ออุทิศให้กับพระมหาธรรมราชาที่1หรือว่าพญาลิไทยครับราวศตวรรษที่ 20 ครับจุดเด่นของวัดนี้นะครับก็จะเหมือนกับที่วัดสรศักดิ์เลยครับก็จะมีตัวเจดีย์นะครับที่เป็นทรงลังกาหรือว่าเป็นทรงระฆังคว่ำนั่นเองฮะแล้วก็มีช้างล้อมคล้ายคลึงกันเลยนะครับกับวัดสรศักดิ์แต่สำหรับเนี่ยที่อยากมาเพราะว่าตอนไปดูวัดสรศักดิ์เนี่ยรู้สึกว่าขนาดเล็กจังอยากไปเห็นเจดีย์ที่ใหญ่ขึ้นก็เลยขับรถมาออกมานอกกำแพงเมืองนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นตัววัดช้างล้อมที่มีขนาดใหญ่กว่าวัดสรศักดิ์ครับเนื่องจากเวลาเราพูดถึงวัดช้างล้อมเนี่ยนะครับอาจว่ารอยทั้งรอยเลยเนี่ยเวลาเราเซิร์ชอินเทอร์เน็ตนะครับคำว่าวัดช้างล้อมทุกคนจะพุ่งเป้าไปที่ศรีสัชนาลัยครับดังนั้นการที่เราจะค้นข้อมูลเกี่ยวกับวัดช้างล้อมที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลยครับโดยเฉพาะเวลาเอาไปเซิร์ชวิกิพีเดียเนี่ยถึงแม้ว่าข้อมูลอาจจะเชื่อไม่ได้ 100% ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าแค่ข้อมูลชั้นต้นในวิกิพีเดียครับยังไม่ค่อยมีคนเข้าไปเขียนข้อมูลไว้เลยแต่ว่านะครับอาร์ตไปเจอเพจ Facebook อยู่เพจหนึ่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดช้างล้อมที่จังหวัดสุโขทัยไว้น่าสนใจทีเดียวครับเพจมีชื่อว่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยใครที่สนใจก็สามารถตามไปอ่านกันได้นะครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยอาร์ตขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยเนาะเพื่อลดข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับทางเพจนะครับบอกไว้ว่าวัดช้างล้อมที่นี่นะครับตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองสุโขทัยไปทางทิศตะวันออกครับตั้งอยู่ทางฝั่งเหนือนะครับของคลองแม่ลำพันธ์เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ครับอาณาเขตของวัดนะครับมีคูน้ำล้อมรอบเลยนะฮะขนาด100 คูณ 157 เมตรครับ
นอกคูน้ำนะครับห่างไปทางทิศตะวันออกเนี่ยจะมีพระอุโบสถอยู่ด้วยนะครับซึ่งอาร์ตไม่ได้ถ่ายมาเนาะซึ่งจะเป็นโบสถ์ที่มีคูน้ำล้อมรอบแยกอีกชั้นหนึ่งนะครับเจดีย์ประธานครับเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบที่เราคุยกันเลยครับมีฐานเจดีย์นะครับทำเป็นรูปช้างล้อมฮะจำนวนถึง32เชือกครับมีลานประทักษิณโดยรอบนะฮะมีวิหารหน้าเจดีย์ด้วยแล้วก็มีเจดีย์รายมีกระแพงแก้วล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะเป็นชั้นของคูน้ำครับที่นี่นะครับพบศิลาจารึกด้วยนะฮะเป็นศิลาจารึกหลักที่106ครับหรือว่าเราจะเรียกกันว่าจารึกวัดช้างล้อมนั่นเองนะครับกล่าวถึงเหตุการณ์ในช่วงต้นของพุทธศตวรรษที่20ครับว่าพ่อนมใสดำผัวแม่นมเท็จครับเป็นขุนนางที่จงรักภักดีต่อพระมหาธรรมราชาธิไทยนะครับจนกระทั่งมีใจศรัทธาออกบวชตามพระมหาธรรมราชาธิไทยนะครับและได้อุทิศที่ดินของตัวเองในการสร้างวิหารหลังนี้นะครับในปีพุทธศักราชที่1927ครับนอกเหนือจากนี้นะครับยังสร้างพระพุทธรูปสร้างหอไตรปิฎกแล้วก็ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์อุทิศบุญกุศลถวายแด่พระมหาธรรมราชาธิไทยซึ่งเสด็จสวรรคตไปแล้วณตอนที่สร้างนะครับแล้วก็ยังสร้างพระพุทธรูปหินนะครับเป็นการอุทิศบุญกุศลถวายแด่พระมเหสีของพระมหาธรรมราชาธิไทยที่ได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วด้วยเช่นกันครับแล้วเราก็เดินทางมาถึงวัดสุดท้ายของจังหวัดสุโขทัยครับวัดเจดีย์สูงครับเอาจริงๆก็คือว่าตั้งแต่อาร์ตมาเที่ยวสุโขทัยครับไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าวัดเจดีย์สูงเนี่ยอาร์ตไม่เคยได้ยินชื่อมาเลยนะครับจนมาเที่ยวรอบนี้เนี่ยแหละครับก็เลยเฮ้ยมีวัดเจดีย์สูงด้วยเพราะว่ามันอยู่ใน Google Map เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยอาร์ตตั้งใจมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูกันใช่ไหมฮะทีนี้ก็เลยแปลกใจจังเลยครับเนื่องจากว่ามันก็อยู่ใน Google Map แล้ว actually มันก็อยู่ในแผนที่ของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยด้วยแต่ว่าไม่มีคนมาเลยครับรอบๆนะครับเป็นที่ค่อนข้างจะรกร้างทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องเข้าซอยเล็กๆเข้ามานะครับผ่านบ้านคนอะไรแบบนี้ทำให้อารู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครมาครับและอยากเป็นกระบอกเสียงครับว่าที่นี่มีวัดเจดีย์สูงด้วยนะครับใครที่ไม่เที่ยวสุโขทัยต้องมาให้ได้เลยนะมาช่วยกันครับเผื่อว่าจะมีการทำนุบำรุงแล้วก็มีการบูรณะให้ดีขึ้นกว่านี้ครับแล้วก็เรื่องคร่าวๆของวัดเจดีย์สูงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับวัดเจดีย์สูงนะครับตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองสุโขทัยนะครับทางด้านทิศตะวันออกครับสามารถเห็นองค์เจดีย์สูงได้แต่ไกลเลยแต่ความจริงตอนนี้คือไม่เห็นแล้วล่ะนะครับต้องหาอยู่สักพักทีเดียวกว่าจะเจอนะครับชื่อของวัดนะครับก็คงจะเรียกตามลักษณะของเจดีย์ประธานครับเพราะว่ามีขนาดสูงทีเดียวนะครับมีความสูงจากส่วนฐานถึงยอดประมาณ33เมตรครับแล้วก็ฐานเจดีย์กว้างด้านละ14เมตรส่วนฐานนะครับก่อเป็นแท่นสูงย่อมุมไม้20ครับลักษณะคล้ายกับผนังของมณฑปที่ก่อทึบทุกด้านครับส่วนยอดนะฮะยอดพระเจดีย์เนี่ยเป็นทรงระฆังกลมครับเจดีย์ประธานของวัดนี้ถือได้ว่าเป็นลักษณะที่แตกต่างจากเจดีย์อื่นทั่วไปในสมัยสุโขทัยครับวัดเจดีย์สูงน่าจะเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยตอนปลายแล้วครับโดยดูจากลักษณะของการทำฐานสูงขึ้นมาแล้วก็ลักษณะขององค์เจดีย์ครับก็พัฒนาการต่อมาจากเจดีย์จำลองทำด้วยสำริดนะครับที่ได้จากวัดสระศรีเมืองสุโขทัยแล้วก็เจดีย์เอนที่เมืองศรีสัชนาลัยนั่นเองครับแน่นอนครับว่าข้อมูลที่อาร์ตเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่มีในตำราเรียนแน่นอนครับอาร์ตเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่าเมืองสุโขทัย .go.th เนื่องจากเป็น go.th นะครับก็น่าจะเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเพราะว่าน่าจะเป็นของรัฐบาลนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัววัดเจดีย์สูงเนี่ยทางเข้าค่อนข้างยากแนะนำให้ทุกคนนะครับปักจาก Google Map ขึ้นมานะครับข้อดีของวัดเจดีย์สูงก็คือมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วเราสามารถเข้าไปใกล้เจดีย์ได้มากๆเลยไม่เหมือนวัดอื่นที่อาจจะมีการกั้นหรือว่าต้องเดินข้ามอะไรเข้าไปอันนี้คือสามารถเดินเข้ามาประกบกับตัวเจดีย์สูงได้เลยก็เลยกลายเป็นที่อาร์ตประทับใจเหมือนกันว่าไม่ค่อยมีคนมาอาร์ตไม่เคยมาแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับโบราณสถานจริงๆฮะจบไปแล้วนะครับกับการเที่ยวสุโขทัยแบบ one day trip ของอาร์นะครับตอนแรกอาร์ตกะว่าจะทำคลิปเรื่องของการมาเที่ยวทำบุญ9วัดไหว้พระ9วัดจังหวัดสุโขทัยแต่ว่าเที่ยวไปเที่ยวมาถ้าทุกคนนับจริงๆเนี่ยเลย9วัดนะครับยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ที่อาร์ตพาไปเดินเที่ยวจากสถานที่จริงนะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์มันเล่าให้กันฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างอาร์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะสวัสดีครับ